สวัสดีค่ะพบกับร้านอินเตอร์เทควิทยุสื่อสารนะคะคลิปนี้ทางร้านจะมารีวิวกล่องเสียง 200 วัตต์ CJB Code 3 นะคะก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าค่ะกล่องเสียงรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 6 เสียงนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะค่าสินสอดครบชุดนะคะกล่องเสียงพร้อมลำโพงอยู่ที่ 2,950 บาทถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านเราได้ทุกช่องทางเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันค่ะเรามาฟังเสียงไมค์กันนะคะทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบเสียงกล่องเสียง CJB 200 วัตต์กดจะส่งมอบค่ะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้ากับทาง